นี่มาชมรถแมคโครตักดินกิเลนนะครับเจ้าฮิตาชิน่าจะ210นะครับเนี่ยคันใหญ่มากผมสวนพุทธมณฑลนะครับสาย4ดินก็มาจากที่เขาดูดขึ้นมานะครับที่เขาทำรถไฟฟ้านะครับของหลวงนะครับไปแล้วเราจะพักกันนะครับสวัสดีครับ